สิ่งที่เด็กเล่นแล้วสนุกที่สุดเนี่ยมันจะเป็นวิธีการเล่นแบบที่เรียกว่า Open Play ก็คือการเล่นแบบไม่ใช่เล่นเกมที่จะมีจุดจบจุดเดียวแต่เขาต้องการจะเล่นแบบที่ไม่มีขอบเขตไม่มีกฎเกณฑ์สมมุติว่าเราเล่นชิงช้าเนี่ยชิงช้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีไว้นั่งใช่ไหมคะแต่เราก็จะเห็นว่าเวลาเด็กๆเล่นเนี่ยบางทีก็จะขึ้นไปยืนแกว่งบางทีก็จะขึ้นไปปีนไม้ลื่นเนี่ยมีไว้ให้สไลด์ลงใช่ไหมคะแต่ว่าตอนไปถามเด็กเนี่ยเด็กบอกสนุกที่สุดเลยคือวิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะออกแบบเครื่องเล่นยังไงให้เขาสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเครื่องเล่นเนี่ยได้หลายแบบใช่ไหมคะแล้วการเล่นเนี่ยควรจะเป็นการเรียนรู้ด้วยเราพื้นฐานเป็นสถาปนิกนะคะเป็นนักออกแบบแล้วก็พาร์ทเนอร์ชื่อโรเบโต เรเกโคเนี่ยก็เป็นสถาปนิกเหมือนกันนะคะอยู่ที่ฮ่องกงค่ะแล้วเราก็ทำงานเปิดออฟฟิศที่เป็นของตัวเองเนี่ยทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ปี 2018 ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่6ละแต่ว่างานส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานสถาปัตย์หมดเลยแต่ว่าพอช่วงประมาณ3 ปีหลังเนี่ยเราเริ่มมาให้ความสนใจแล้วก็ทำโครงการที่เป็นโครงการเกี่ยวกับเด็กแล้วก็สนามเด็กเล่น Kid Blocks เนี่ยก็คือเป็นบล็อกโฟมยักษ์ที่จริงๆแล้วมันคือจิ๊กซอว์ขนาดยักษ์นะคะเพื่อที่ให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะออกแบบพื้นที่เล่นของตัวเองแล้วก็สร้างพื้นที่เล่นของตัวเองได้มันผลิตจากอะไรครับเนี่ยโฟมค่ะโฟม EVA ซึ่งโฟม EVA เนี่ยเรามักจะเห็นมันในคิกบอร์ดเวลาที่เรียนว่ายน้ำแล้วเรามีคิกบอร์ดใช่ไหมคะหรือว่ารองเท้าแตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าพื้นที่เป็นพื้นโฟมกันกระแทกที่เราจะเห็นตามจังเกิลจิมหรือว่าพื้นที่สนามเด็กเล่นอินดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อดีของมันก็คือมันทนแล้วมันไม่มีพิษนะคะแล้วก็มันค่อนข้างจะมีน้ำหนักเบาวัตถุประสงค์หลักเลยคือเราอยากให้เด็กสามารถที่จะสร้างพื้นที่ของเขาเองได้เราก็เลยคิดว่าแล้วเราจะทำ building block หรือว่าตัวต่ออะไรที่มันขนาดใหญ่ให้เด็กรู้สึกว่าเขาทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่นะแต่ว่ามันยังเบาพอที่เขาสามารถจะใช้กำลังแรงของตัวเขาเองเนี่ยสร้างได้ตั้งแต่เป็นแม่เนี่ยก็เริ่มมีความสนใจเกี่ยวกับพัฒนาการเด็กนะคะไปโดยธรรมชาติ2ก็คือเราเคยเป็นอาจารย์มาก่อนคือเราค่อนข้างจะมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้อยู่แล้วนะคะก็เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่จุฬาอยู่หลายปีเหมือนกันสอนทางด้านสอนสถาปัตย์ค่ะเรามองกรุงเทพเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่ากรุงเทพเนี่ยมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เหลือที่เป็นพื้นที่ว่างรกร้างเนี่ยค่อนข้างจะเยอะถ้าเราไปตามชุมชนต่างๆเนี่ยเราจะเห็นบางทีก็จะเป็นพื้นที่ใต้ทางด่วนหรือว่าพื้นที่รกร้างที่อยู่ในชุมชนที่คนมองว่ามันอาจจะเป็นพื้นที่อันตรายหรือเป็นพื้นที่ที่เข้าถึงไม่ได้ตอนนั้นเสนอทาง CEA ไปว่าทำไมเราไม่เอาพื้นที่ที่เป็นพ็อกเก็ตอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นหย่อมที่เป็นพื้นที่รกร้างเนี่ยเอามาทำเป็นสนามเด็กเล่นจากเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รกร้างพื้นที่น่ากลัวเนี่ยมันจะกลายเป็นแม่เหล็กของชุมชนทันทีพอมีสนามเด็กเล่นที่ไหนเนี่ยลูกมาพ่อแม่ก็ต้องมาด้วยมันก็จะเป็นที่ที่คนได้มามีปฏิสัมพันธ์ได้รู้จักเพื่อนบ้านใช่ไหมคะได้มีการสร้างชุมชนให้เหนียวแน่นขึ้นมาอะไรเงี้ยตอนนั้นเนี่ยโปรเจกต์ก็ได้อนุมัติแล้วเราก็ได้รับฟันดิ้งจากบริษัทเวสเปียริโอที่นำเข้าเวสป้าค่ะให้สร้างสนามเด็กเล่นขึ้นมา3แห่งเป็นเหมือนแม่บทเป็นต้นแบบเป็นการเรียนรู้อะค่ะคือเราไม่ทราบว่าชุมชนหลายๆชุมชนเนี้ยคือพอเป็นชุมชนด้อยโอกาสหรือเป็นชุมชนแออัดเนี่ยพื้นที่ว่างทุกพื้นที่เนี่ยมันมีค่ามากๆเรามาออกแบบสนามเด็กเล่นให้ได้ไหมเขาก็จะบอกว่าอย่างที่หนึ่งเขาก็จะบอกว่าพื้นที่เนี้ยเขาปล่อยให้เช่าเป็นพื้นที่จอดรถอะเขาได้รายได้มากกว่าพอไปอีกพื้นที่นึงก็มีพื้นที่ว่างเราก็อยากจะเอาไปวางเขาก็บอกว่าอันเนี้ยพื้นที่นี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะน้ำท่วมบ่อยคือเรามีความตั้งใจดีนะเรามีงบประมาณนะแต่ปรากฏว่าด้วยเหตุผลอื่นๆเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยนะตอนนั้นนะคะเราก็เลยจบที่ออกแบบสนามเด็กเล่นนี่แหละแต่ว่าเป็นสนามเด็กเล่นที่เราไปมอบให้สวนสาธารณะแทนถ้าเรามองว่าพื้นที่เล่นเป็นพื้นที่เรียนรู้เนี่ยเราจะออกแบบของเล่นของเราเนี่ยยังไงให้เด็กเขาสามารถที่จะ develop
การคิดเชิงวิพากษ์ problem solving การคิดช่างสรรค์การทำงานเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมคะมันก็เลยเป็นที่มาของตัวเครื่องเล่นอันเนี้ยนะคะก็จะมีอย่างตัวนี้ที่คล้ายๆตัว A มีตัววงล้อมีตัวที่เป็นแท่งยาวมีตัว J มีตัวที่เป็นเหมือนบันไดใช่ไหมคะขั้นบันไดคือมันแบบมันออกแบบไว้สมบูรณ์ตามอยู่แล้วถ้าซื้อมาเซตหนึ่งก็จะมีถ้าเป็นเซตเต็มที่มี24ชิ้นเนี่ยก็คือจะมีอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะแล้วก็มันก็สามารถที่จะประกอบออกมาเป็นเครื่องเล่นได้หลายแบบนะคะคืออย่างเช่นแบบทำประกอบเป็นสไลเดอร์ประกอบเป็นไม้กระดกประกอบเป็นบ้านประกอบเป็นอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าเขาออเดอร์หลายเซตนะคะเราก็ยินดีที่จะให้เขาเลือกสีหรือว่าอาจจะมีโลโก้เขาหรืออาจจะเพิ่มแบบหาดีไซน์ตัวอะไรอย่างเงี้ยให้เขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันค่อนข้างจะที่เราออกแบบมาเนี่ยเราศึกษามาแล้วก็พยายามที่จะบาลานซ์ในแง่ของความเป็นฟิกเกอร์กับความเป็นโมดูล่าของแต่ละชิ้นอะไรเงี้ยอย่างตัวนี้ชื่อบาร์ค่ะก็บาร์ซิมสันคือจริงๆก็คือมันก็มองได้หลายแบบนะมันจะดูเป็นเหมือนหน้าคนมีลูกตาก็ได้หรือมันอาจจะเหมือนบ้านที่มีหน้าต่างนะคะหรือว่ามันอาจจะเหมือนกับตัว B อะไรเงี้ยคือถ้าเด็กเห็นว่าเป็นหมาเป็นแมวเนี่ยเขาอาจจะไม่เอาหมากับแมวมาประกอบจนเป็นสไลเดอร์อย่างอันเนี้ยก็อาจจะแบบมันเป็นโดนัทหรือว่ามันเป็นล้อรถได้ไหมใช่ไหมคะอย่างชิ้นเนี้ยขึ้นนั่งเลยขึ้นขี่เลยบอกมันเป็นแบบเป็นหนูหรือเป็นแฮมสเตอร์ส่วนตัวนะคะคิดว่าเราน่าจะทำสิ่งที่ตัวเองถนัดแต่ว่าพาร์ทเนอร์ร่วมงานกับคนที่เขาเก่งในสิ่งที่เราไม่เก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราไม่เคยทำมาก่อนเราได้มีโอกาสเอาชิ้นงานเนี้ยไปออกที่งานที่แมปป้ากับสสสจัดขึ้นคืองาน Relearn Festival ซึ่งเป็นที่ที่คือเป็นงานที่มีเด็กไปเยอะมากใช่ไหมคะเราเอาชิ้นงานเนี้ย100 ชิ้นไปจัดใช่ไหมคะแล้วเราก็มีโอกาสได้พบกับทั้งในส่วนของกทมของรองสานนท์ที่เป็นผู้ช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าหลายฝ่ายนะคะทางสสสหรือว่าผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับเด็กเริ่มสังเกตเห็นก็คือจะมีคนติดต่อมาขอเช่ามีขอเช่าด้วยค่ะก็คือมีขอเช่าไปจัดตามงานโรงเรียนคือในส่วนของเรื่องธุรกิจเพื่อสังคมเนี่ยการเข้าไปดูชุมชนว่าทางชุมชนต่างๆเนี่ยต้องการอะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เริ่มเรียนรู้ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้เหมือนได้เอามาคิดแล้วก็ปรับใช้แล้วก็คิดว่าตัวคิดบล็อกเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์แบบเรามีเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาทุกอย่างมีตัวอย่างแล้วเนี่ยเราแค่ไปขอทุน CSR จากบริษัทใหญ่ๆให้เขาสปอนเซอร์เนี่ยเราสามารถที่จะผลิตจากโรงงานปุ๊บเราเอาไปให้ชุมชนพวกนี้ได้เลยมีผู้ใจดีบริจาคเงินที่เราจะทำชุดนี้ขึ้นมาเพื่อจะไปมอบให้กับพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพที่จตุจักรก็เพื่อให้เด็กได้เล่นที่เป็น Public Space จริงๆที่พิพิธภัณฑ์นะคะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าของเล่นอันเนี้ยมันน่าที่จะเข้าถึงง่ายขึ้นสมมุติว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยแล้วเขาไม่อยากจะใช้แล้วเนี่ยเราไม่อยากให้เขาทิ้งอ่ะเพราะถ้าทิ้งปั๊บเนี่ยมันก็ย่อยสลายไม่ได้มันก็กลายเป็นขยะที่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะทีนี้จะทำยังไงเนี่ยก็เราก็เลยมีการคุยกับโรงงานแล้วทางโรงงานก็บอกว่าเขาสามารถที่จะรับทั้งหมดเนี่ยกลับไปเพื่อจะเอาไป upcycle turn เป็น EVA ใหม่ทั้งหมดเนี่ยมันสามารถจะถูกกลับไปใช้ใหม่ได้หมดเลยพลาสติกยังไงมันไม่หมดโลกไปอยู่แล้วแต่ว่าเราสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์มันให้ยั่งยืนไปเรื่อยๆได้ยังไงเราคิดว่าเรามีเจตนาที่ดีที่สุดอยู่แล้วเนาะแล้วเราก็พยายามที่จะทำมันให้ได้ประโยชน์ที่สุดอันเนี้ยพอเราทำของเล่นเด็กเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของเราเนี่ยเป็นเรื่องของประโยชน์ที่เด็กจะได้รับใช่ไหมคะพัฒนาการของเด็กอะไรเงี้ยนี่คืออันดับหนึ่งอันดับที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของประโยชน์ที่ส่วนรวมเด็กส่วนรวมจะได้รับคือพอเราเริ่มมองวงกว้างมาในเชิงว่าเราสามารถที่จะเอาชิ้นงานอย่างเงี้ยไป
ไปสามารถจะพัฒนาชุมชนได้ไหมสามารถที่จะไปช่วยแก้ไขวงจรอีโคซิสเต็มของการเรียนรู้ของเมืองของอะไรต่างๆได้ไหมคำถามสุดท้ายครับ5 ปี10 ปีข้างหน้าคิดบล็อกจะเป็นอย่างไรในมุมมองเรา อย่างที่บอกนะคะว่าเรามาจากแบ็คกราวด์คนออกแบบเราไม่ได้มาจากแบ็คกราวด์นักธุรกิจเพราะฉะนั้นถามว่าอีก5 ปี 10 ปีจะเป็นไงไม่เคยคิดเลยชุดละแสนโอ้โหถ้าได้สัก1,000 ชุดนี้ก็มหาศาลแล้วคือไม่ได้คิดไม่ได้คิดเรื่องประเด็นนี้เลยค่ะคือตอนนี้เราก็มีโปรเจกต์อื่นที่ออฟฟิศก็ทำอยู่นะคะทำออกแบบเป็นบ้านให้เด็กคืออันนี้คือธุรกิจหลักเราคือเราเป็นบริษัทออกแบบถ้าจะให้เวลามานั่งโพสต์ลง Instagram ทำคอนเทนต์นู่นนี่อะไรเงี้ยไม่ใช่เราแล้วรู้สึกว่าเสียเวลาเราอยากไปทำอย่างอื่นที่อย่างอื่นเนี่ยให้คุณค่ากับเรามากกว่าแล้วก็หวังว่าถ้าโปรดักต์เรามันดีเนี่ยมันจะขายตัวของมันเอง